มาครับกินข้าวกับไก่ทอดหาดใหญ่จำเจียวปลาซับคือเก่ากับไข่ต้มผักกระเจียวโอเคจำมันเข้าไปจำมันเข้าไปราคากันน้ำหลายพวกไอ้ทอดเจ้านี่แซ่บมักเขาเนื้อดิก่อนเป็นลังหัวหรอกนะเนาะต้นคาก็ได้เห็นมันครับ
ขอเมื่อก่อนพี่น้องเอาแห่เลย ขอมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์หน่อยด้วยครับผมเลยเนาะ